เดี๋ยวเขาจะหาอะไรต่อหุบทางมันเปล่าเกมถังแดงว่าเนี่ยสังเกตเราถึงตักหาอุปสรรคเอาที่ปุ่นว่าปากละตึงตัดถอยหาจับแต่หมดป่วยบอกเรื่องพบเจอว่าชอบเป็นข้อแรกVâng, nha, vâng.